ทาสแมวเท่านั้นที่เข้าใจสิ่งนี้ว้าวตำแยแมวเยอะแยะเลยได้แล้วกลับบ้านได้เจ้าเหมียวรออยู่พอเจ้าเหมียวเห็นตำแยแมวเท่านั้นแหละรีบวิ่งมาหาเลยของชอบเขาเลยล่ะกินรากแล้วฟินสุดๆ